วีปแอนตาร์กติกาซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าทวีปน้ำแข็งเป็นดินแดนที่มนุษย์อาจไม่เคยคุ้นเคยเนื่องจากสภาพอากาศที่โหดร้ายและภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งตลอดทั้งปีที่นี่เนี่ยไม่มีประชากรอาศัยอยู่แบบถาวรมนุษย์ที่อาศัยในแอนตาร์กติกาก็มักจะเป็นนักวิจัยหรือว่านักสำรวจที่ใช้เวลาชั่วคราวในสถานีวิจัยเท่านั้นการใช้ชีวิตในทวีปแอนตาร์กติกาจึงเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างจากการใช้ชีวิตในพื้นที่อื่นๆของโลกเนื่องจากต้องเผชิญกับปัญหาสภาพแวดล้อมที่ท้าทายและมีทรัพยากรที่จำกัดการใช้ชีวิตในทวีปแอนตาร์กติกาเนี่ยมีลักษณะพิเศษและวิธีการที่แตกต่างจากชีวิตในเมืองทั่วไปของเราอย่างมากนักวิจัยที่อาศัยในสถานีวิจัยจะต้องมีการเตรียมตัวที่ดีมีความระมัดระวังและการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อให้สามารถทำงานและดำรงชีวิตอยู่ได้ในพื้นที่ที่หนาวเหน็บและห่างไกลจากโลกภายนอกการใช้ชีวิตที่นี่เนี่ยจึงเป็นทั้งความท้าทายและเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งสำหรับผู้คนที่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตในทวีปน้ำแข็งแห่งนี้และในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูวิถีชีวิตของกลุ่มคนในทวีปน้ำแข็งว่าพวกเขาเนี่ยใช้ชีวิตกันยังไงและต้องเตรียมตัวกันยังไงบ้างก่อนไปอยู่ที่นั่นต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆสำหรับมนุษย์และน่ากลัวแบบสุดๆซึ่งมันจะน่ากลัวและท้าทายขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องคอยเนอร์กันด้วยนะครับการเตรียมความพร้อมในการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตในแอนตาร์กติกาไม่ใช่เรื่องง่ายก่อนที่จะเดินทางไปยังทวีปนี้นักวิจัยและก็นักสำรวจหลายคนนะครับจะต้องผ่านการฝึกฝนและเตรียมความพร้อมเป็นเวลาหลายเดือนการฝึกฝนนี้รวมถึงการเรียนรู้ทักษะการเอาตัวรอดในสถานการณ์อากาศที่หนาวจัดและก็การใช้เครื่องมือเฉพาะในกรณีที่มีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นในพื้นที่ห่างไกลนอกจากนี้ยังต้องมีการตรวจร่างกายอย่างละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าผู้ที่จะเดินทางไปยังแอนตาร์กติกามีสุขภาพที่แข็งแรงพอที่จะทนต่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายเมื่อไปถึงแอนตาร์กติกานักวิจัยเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์และเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมอย่างเช่นชุดกันหนาวที่มีหุ้มฉนวนความร้อนสูงและก็รองเท้าบูทที่สามารถทนต่อความเย็นจัดได้และนอกจากนี้ต้องมีถุงมือที่ทำจากวัสดุที่ทนทานต่อความเย็นการเตรียมตัวที่ดีรวมไปถึงการมีเสบียงอาหารที่เพียงพอเนื่องจากการขนส่งอาหารไปยังแอนตาร์กติกาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและทำได้ยากมากการตั้งสถานีวิจัยการดำเนินชีวิตในแอนตาร์กติกาส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในสถานีวิจัยซึ่งก็มีหลายประเทศที่ตั้งสถานีวิจัยถาวรและชั่วคราวเพื่อศึกษาสภาพอากาศสิ่งมีชีวิตในน้ำแข็งและการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติสถานีเหล่านี้เนี่ยได้รับการออกแบบมาให้ทนทานต่อความหนาวเย็นแบบสุดขั้วและพายุหิมะที่รุนแรงสถานีวิจัยมักจะมีระบบทำความร้อนและพลังงานที่จำเป็นอย่างเช่นการใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าและพลังงานแสงอาทิตย์ในการผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้ในสถานีนอกจากนี้การสร้างสถานีจะต้องคำนึงถึงการประหยัดพลังงานและก็การใช้น้ำด้วยเนื่องจากทรัพยากรเหล่านี้มีแบบจำกัดการดูแลรักษาและก็การซ่อมแซมสถานีเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าการเสียหายของโครงสร้างพื้นฐานอาจจะส่งผลต่อความปลอดภัยและความสามารถในการดำรงชีวิตของนักวิจัยในสถานีได้การเดินทางในทวีปน้ำแข็งเนื่องจากแอนตาร์กติกามีสภาพภูมิประเทศที่ขรุขระและเต็มไปด้วยน้ำแข็งนักวิจัยเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องใช้พาหนะพิเศษในการเดินทางอย่างเช่นยานพาหนะที่ได้รับการเดินทางก็มักจะเป็นรถหิมะหรือแม้กระทั่งเครื่องบินลำเล็กที่สามารถขึ้นลงบนแผ่นน้ำแข็งได้นอกจากนี้การเดินเท้าก็ถือว่าเป็นอีกวิธีที่สำคัญในการสำรวจพื้นที่แต่ต้องมีการใช้รองเท้าหิมะหรือว่าสกีเพื่อช่วยในการเดินทางบนพื้นน้ำแข็งและหิมะลึกการเดินทางในแอนตาร์กติกาเนี่ยจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้าอย่างละเอียดนักวิจัยจะต้องคำนวณและก็ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอเนื่องจากพายุหิมะที่รุนแรงสามารถเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและเมื่อไหร่ก็ได้ทำให้ทัศนวิสัยเนี่ยเป็นศูนย์และเป็นอันตรายอย่างมากต่อการเดินทางนักวิจัยจะต้องสื่อสารกับทีมสนับสนุนอย่างใกล้ชิดเพื่อให้แน่ใจว่าการเดินทางนั้นปลอดภัยและสามารถกลับมาถึงสถานีวิจัยได้อย่างไร้อุปสรรคการวิจัยทางวิทยาศาสตร์งานหลักของคนที่อาศัยอยู่ในแอนตาร์กติกาก็คือการวิจัย
นักวิจัยหลายคนนะครับหลายสาขาจะเดินทางไปทำงานในสถานีวิจัยในช่วงเวลาที่ต่างกันงานวิจัยที่ดำเนินการในทวีปน้ำแข็งที่นี่เนี่ยมีหลายงานมากไม่ว่าจะเป็นการศึกษาสภาพภูมิอากาศและก็การเก็บข้อมูลทางธรณีวิทยาหรือจะเป็นการวิจัยเกี่ยวกับสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นสุดขั้วโดยหนึ่งในวิจัยที่สำคัญมากก็คือการศึกษาเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนและการละลายของน้ำแข็งในทวีปนี้ข้อมูลที่ได้จากแอนตาร์กติกาสามารถบ่งบอกถึงแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศทั่วโลกนักวิทยาศาสตร์ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างเช่นดาวเทียมและเซ็นเซอร์ใต้พื้นน้ำแข็งเพื่อเก็บข้อมูลและวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้งานวิจัยเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นกุญแจที่สำคัญในการทำความเข้าใจในผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศหรือภูมิอากาศที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกการเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมแบบสุดขั้วซึ่งการเอาตัวรอดในแอนตาร์กติกาไม่ใช่เรื่องง่ายการดำรงชีวิตในสภาพอากาศที่หนาวจัดจะต้องมีการวางแผนและก็การเตรียมความพร้อมอย่างดีอาหารที่ใช้ในการดำรงชีวิตที่นี่ก็มักจะเป็นอาหารแห้งหรือว่าอาหารกระป๋องที่มีอายุการเก็บรักษาได้นานเนื่องจากการนำเข้าอาหารสดเป็นเรื่องที่ยากนักวิจัยก็มักจะมีการจัดเตรียมอาหารในปริมาณมากล่วงหน้าหลายเดือนและต้องมั่นใจว่าเพียงพอสำหรับช่วงเวลาที่จะอยู่ในทวีปนี้โดยการรักษาสุขภาพในสภาพแวดล้อมแบบสุดขั้วก็เป็นอีกหนึ่งในความท้าทายของนักวิจัยที่จะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นอย่างดีทั้งการดื่มน้ำให้เพียงพอการรับประทานอาหารให้พลังงานสูงและก็การรักษาความอบอุ่นของร่างกายการทำกิจกรรมภายนอกสถานีก็มักจะใช้เวลาสั้นๆเพราะว่าความหนาวเย็นสามารถทำให้ร่างกายเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยหรือว่าการบาดเจ็บได้ง่ายการใช้ชีวิตในเวลากลางวันและกลางคืนที่ยาวนานหนึ่งในความแปลกประหลาดของการใช้ชีวิตในแอนตาร์กติกาก็คือวงจรของแสงสว่างในบางช่วงของปีแอนตาร์กติกาจะมีแสงอาทิตย์ตลอด 24 ชั่วโมงเรียกได้ว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนและไม่ตกเลยก็ว่าได้ซึ่งสามารถส่งผลกระทบต่อการนอนหลับและจังหวะชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ในทวีปนี้ได้นักวิจัยจำเป็นจะต้องปรับตัวต่อวงจรแสงสว่างที่ผิดปกตินี้โดยการใช้ผ้าม่านที่ทึบแสงและการวางแผนเวลาในการทำงานและก็การพักผ่อนอย่างมีระเบียบในทางกลับกันเมื่อช่วงฤดูหนาวของแอนตาร์กติกามาถึงทวีปนี้ก็จะมืดมิดตลอดทั้งวันนักวิจัยจะต้องใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีแสงอาทิตย์เลยเป็นเวลาหลายเดือนความมืดนี้สามารถส่งผลต่อสภาพจิตใจได้นักวิจัยจะต้องศึกษาและก็มีการวางแผนกิจกรรมในสถานีอย่างเป็นระบบเพื่อลดความตึงเครียดและก็ความเบื่อหน่ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้การทำงานร่วมกันแบบเป็นทีมการทำงานในทวีปแอนตาร์กติกาไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้คนเดียวการอยู่ในสถานีวิจัยที่ห่างไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานทำให้การทำงานร่วมกันเป็นทีมมีความสำคัญอย่างมากทุกคนที่อาศัยอยู่ในสถานีวิจัยจะต้องพึ่งพากันและกันไม่ว่าจะเป็นการทำงานวิจัยการดูแลรักษาสถานีหรือการรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นการแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจนและการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพจึงเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินชีวิตที่นักวิจัยมักจะมีการประชุมทีมทุกวันเพื่อตรวจสอบความก้าวหน้าของงานและก็แจกแจงปัญหาที่เกิดขึ้นและหารือวิธีแก้ไขนอกจากนี้ทุกคนจะต้องมีความรู้และทักษะพื้นฐานในการช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นการปฐมพยาบาลการซ่อมแซมอุปกรณ์หรือว่าการดูแลระบบพลังงานของสถานีทีมงานในแอนตาร์กติกาก็มักจะมีความหลากหลายทางเชื้อชาติและหลากหลายทางวัฒนธรรมฉะนั้นแล้วการทำงานร่วมกันในสถานการณ์ที่กดดันนี้จึงต้องอาศัยความเข้าใจและการปรับตัวต่อกันอย่างมากเพื่อให้การทำงานเป็นไปได้อย่างราบรื่นและปลอดภัยการสำรวจสัตว์ป่าในทวีปน้ำแข็งแม้ว่าแอนตาร์กติกาจะมีสภาพแวดล้อมที่หนาวเหน็บแต่ก็ยังเป็นบ้านของสัตว์หลายชนิดอย่างเช่นนกเพนกวินแมวน้ำและวาฬสัตว์เหล่านี้เป็นหนึ่งในหัวข้อของการศึกษาที่สำคัญของนักวิจัยในทวีปน้ำแข็งโดยนักวิจัยจะสำรวจพฤติกรรมของสัตว์เหล่านี้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายและการศึกษาผลกระทบการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศต่อระบบนิเวศในพื้นที่นี้การศึกษาสัตว์ป่าจะต้องใช้ความระมัดระวังและเทคนิคที่เหมาะสมเพราะว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาในแอนตาร์กติกาทำให้การทำงานภายนอกสถานีเป็นเรื่องที่เสี่ยงโดยการสังเกตและเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ป่าในแอนตาร์กติกาก็มักจะทำผ่านกล้องความร้อนกล้องถ่ายวิดีโอหรือการเก็บตัวอย่างสิ่งแวดล้อมการอนุรักษ์และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ
แม้ว่าทวีปแอนตาร์กติกาเนี่ยจะไม่มีประชากรอาศัยอยู่แบบถาวรแต่มนุษย์ก็ยังมีบทบาทในการดูแลและอนุรักษ์พื้นที่นี้อย่างมากเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมโลกนักวิจัยและก็ผู้ที่มาเยือนแอนตาร์กติกาจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เคร่งครัดในการรักษาสิ่งแวดล้อมการทิ้งขยะหรือว่าการใช้น้ำและก็การใช้พลังงานในสถานีวิจัยก็จะต้องมีการจัดการอย่างระเบียบมีประสิทธิภาพเพื่อลดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมซึ่งองค์กรระหว่างประเทศหลายแห่งนะครับก็ได้กำหนดมาตรการในการอนุรักษ์แอนตาร์กติกาอย่างเช่นการห้ามทำกิจกรรมที่เป็นอันตรายต่อสัตว์ป่าและการจำกัดการทำเหมืองหรือว่าการขุดเจาะน้ำมันในพื้นที่นักวิจัยทุกคนจะต้องผ่านการอบรมเกี่ยวกับกฎระเบียบในการรักษาสิ่งแวดล้อมก่อนเดินทางไปยังทวีปนี้เพื่อให้มั่นใจว่าทวีปน้ำแข็งจะยังคงสภาพธรรมชาติที่สมบูรณ์และเป็นแหล่งวิจัยที่สำคัญสำหรับคนรุ่นหลังต่อไปการดูแลสุขภาพจิตสำหรับการใช้ชีวิตในทวีปแอนตาร์กติกาเป็นเวลานานหลายเดือนก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตได้เนื่องจากสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมที่หนาวจัดและความโดดเดี่ยวจากโลกภายนอกหรืออาจจะเป็นความยาวนานของฤดูหนาวที่มืดมิดก็อาจจะส่งผลทำให้คนที่ไปยังสถานที่แห่งนี้รู้สึกเหงาและเครียดได้นักวิจัยที่ทำงานในสถานีวิจัยจึงต้องได้รับการสนับสนุนด้านสุขภาพจิตอย่างต่อเนื่องสถานีวิจัยบางแห่งก็มีการจัดกิจกรรมทางสังคมอย่างเช่นการดูหนังการจัดกิจกรรมกีฬาภายในและการเล่นเกมเพื่อช่วยให้ผู้ที่อาศัยอยู่สามารถผ่อนคลายได้นอกจากนี้การสื่อสารกับครอบครัวและก็เพื่อนทางอินเทอร์เน็ตนั้นนะครับหรือว่าทางวิทยุก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ช่วยให้คนในสถานีรู้สึกเชื่อมต่อกับโลกภายนอกนอกจากนี้การดูแลสุขภาพจิตนั้นก็ยังรวมถึงการให้คำปรึกษากับนักจิตวิทยาซึ่งบางครั้งก็อาจจะมีการเดินทางไปเยี่ยมสถานีวิจัยบ้างหรืออาจจะมีการสนับสนุนผ่านระบบออนไลน์เพื่อช่วยเหลือผู้ที่อาศัยและก็ประสบภัยด้านสุขภาพจิตในสภาวะแห่งนี้โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชีวิตในแอนตาร์กติกาที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้โดยชีวิตในทวีปแอนตาร์กติกานั้นเต็มไปด้วยความท้าทายตั้งแต่สภาพอากาศที่โหดร้ายและทรัพยากรที่จำกัดและความโดดเดี่ยวจากโลกภายนอกซึ่งนักวิจัยที่เลือกมาใช้ชีวิตในทวีปนี้จะต้องมีความอดทนมีความสามารถในการปรับตัวและต้องพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเสมอโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับหากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องคอยเนอร์กันด้วยนะครับในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปเรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ